ฉันได้เริ่มเดินทางโดยไม่มีจุดหมายคล้ายคนบ้าวิ่งหนีเงาของตัวเองแต่ไม่พ้นกลับพร้อมทมขึ้นทุกทีดวงอาทิตย์ได้ลักพาใจของเธอจากไปไหนหรือมันจะกลับมาในเช้าวันใหม่ซึ่งไม่มีได้เฝ้ารอเสมอมาก็เวลายังไม่เดินเป็นเส้นตรงแล้วความรักที่มันคงจะมีจริงไหมเปรียบดังแสงสว่างสาดแสงไกลแต่มันก็ยังมืดลงไม่คงไว้ จะกี่ครั้งที่ฉันได้พยายามไม่อ่อนไหวแต่กับเหมือนน้ำแข็งที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ในน้ำละลายทุกทีก็เวลายังไม่เดินเป็นเส้นตรงแล้วความรักที่มันคง 你看好可爱。May I have attention, please?
อย่างแรกนะครับ เราต้องขอบคุณทีมหน่วยพิสูจน์หลักฐานของเรานะครับ ที่ทำให้คดีของจิรายุนั้นมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากครับผมเทียน大家可以看一下屏幕，我们在现场发现的这些蚂蚁，它叫马里克帕须蚁。现在呢是目前世界上已知最毒的昆虫，主要分布在美国和墨西哥地区，除了实验用，其他地方不常见。 ทุกคนก็ได้ยินแล้วนะครับมดชนิดนี้มันพบได้ยาก แต่ทำไมจู่ๆก็มาโผล่อยู่ในห้องของจิรายุเป็น10 ตัว ขนาดเดียวกันก็ ครับพวกเราได้เอามวลมาริโคปาที่พบส่งไปที่ห้องแลบของสถาบันชีวสารสนเทศ เข้าห้องแลบหลังจากนั้นพวกเราก็ได้มีการเปรียบเทียบ จากการเปรียบเทียบพบว่าการเรียงตัวของกรดอะมิโนเปปไทด์และโปรตีนที่อยู่ในมวลมาริโคปามีความคล้ายคลึงกับสารพิษที่อยู่ในเลือดของผู้เสียชีวิตถึง 96.9% ครับ แต่แน่นอนว่านี่ก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าการตายของจิรายุนั้นเป็นเพราะมดมาริโคป้า 100%แต่อย่างที่เทียนเขาบอกข้อมูลทดลองมานะครับมดมาริโคป้าเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อย 12 ครั้งติดต่อกัน และเขาสามารถที่จะล้มสัตว์ตัวหนึ่งที่มีน้ำหนักทั้งหมด 2 กิโลทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ ความน่ากลัวของมันก็คือมันสามารถที่จะต่อยต่อเนื่อง มันไม่เหมือนพึ่งนะครับ จากที่เราคำนวณดูแล้ว ภายใต้ลักษณะผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาอย่างจิรายุนี้ มันต้องมีมดมาริโคป้าเป็นร้อยตัวถึงจะฆ่าชีวิตเขาได้จำนวนนี้ยังรวมถึงมดที่ถูกเขาบี้ตายตอนที่เขาดิ้นรนด้วยคำถามของเรามาแล้วนะครับ สมมติว่าจิรายุนี้เขาถูกมดมาริโคป้าฆ่าตายจริงๆ แล้วมดพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ 是小雨师兄那里的。天，这些蚂蚁应该是吉拉宇先生另外的一位租户，也就是我的师兄刘小雨先生房间里试验用蚂蚁，极有可能吉拉宇先生就是被这些马里克帕须蚁所攻击的。 ชนิดมดที่อยู่ในห้องของลิวนั้นมีจำนวนเยอะมาก แต่ถ้าพูดถึงมดมาริโคป้าก็มีเป็นพันตัว อยู่ดีๆหายไปสัก100 ตัวก็คงไม่สังเกต โอเค ตอนนี้ในเมื่อเราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าการตายของจิรายุนั้นเป็นเพราะมดมาริโคป้าในบ้านหลังเดียวกัน คำถามที่2ของเราก็คือ การจู่โจมครั้งนี้ ทุกคนคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเจตนาครับ มันก็ต้องมีพรรคพวกคิดอยู่แล้วนะครับ ว่ามีมดมาริโคป้าเป็น100 ตัว แต่ทำไมหน่วยพิสูจน์หลักฐานของเราตอนที่ไปค้นในบ้านของจิรายุนั้นทำไมถึงเจอแค่ซากมดแค่10 กว่าตัวล่ะมดที่เหลือมันไปไหนกันหมด นั่นดิพี่ ดูจากสีหน้าพวกคุณคงคิดว่าฉันกำลังสาปแช่งพวกคุณอยู่นะเสียเทียนกิ้งก่าที่อยู่บนโปรเจคเตอร์นี้ก็เป็นกิ้งก่าที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ มันถูกพบโดยทีมงานหน่วยอาชญากรรมของเราท่านหนึ่ง ตอนที่ไปค้นที่บ้านของจิรายุนั้นเขาพบกิ้งก่าตัวนี้ที่ใต้เตียงของจิรายุเทียน这种蜥蜴叫德克萨斯角蜥，主要也是分布在美国和墨西哥地区。这种蜥蜴受到攻击的时候，会把自己的身体胀大，然后从眼睛里喷出血来。 โอ้ดูดิน่ากลัวมากเลยพุ่งออกมาได้กินช้างได้นะเว้ย 没关系的，这种角蜥性格非常温顺，一般不会攻击人类，并且也没有毒。 ถ้าเกิดว่ามันมีพิษเนี่ยพรรคพวกที่เอากิ้งก่าตัวนี้ไปป่านนี้ก็คงตายแล้วมั้งโอเค อย่างที่คุณเทียนเขาบอกนะครับกิ้งก่าตัวนี้เขาอาศัยอยู่ในแถบอเมริกาหรือเม็กซิโก แต่ดูจากการตกแต่งของบ้านของจิรายุเขาไม่น่าจะเลี้ยงกิ้งก่าตัวนี้นะครับ แล้วเจ้ากิ้งก่าตัวนี้มันไปปรากฏในห้องของจิรายุได้อย่างไงเทียน我在论坛上请教了一位当地的昆虫学家，原来这种德克萨斯角蜥是马里科帕须蚁的天敌，
他专门吃马里科帕须蚁，也就是说，这些攻击吉拉语的马里科帕须蚁，要么是飞走了，因为现在正是蚂蚁婚飞的时间，要么就是被这只德克萨斯角蜥给吃掉了。 ผมรู้ว่าพวกคุณก็คงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ลองคิดดีๆนะครับ สิ่งที่มีชีวิตและประหลาดอยู่ในห่วงโซ่อาหารเดียวกัน และปกติอาศัยอยู่ที่แถบอเมริกาหรือเม็กซิโก จู่ๆก็มาโผล่อยู่ในห้องของจิรายุ มันมาโผล่ได้ยังไง มันนัดกันมาอพยพเหรอ ใช่เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ดังนั้นตามบริเวณเขียวค้ำบนใบหน้าของจิรายุ มีอุจจาระและปัสสาวะเล็ดลาด สภาพริ่มโดนของศพจิรายุ รวมกับการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตจากไรวิน ว่าเป็นผลจากการถูกพิษ ผลการเทียบเคียงกรดอะมิโนและมดมาริโคป้ากับสารพิษที่อยู่ในร่างกายของจิรายุ จากแลบชีวสารสนเทศ เราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าการตายของจิรายุนั้นเป็นเพราะมดมาริโคป้าจริงๆ แล้วก็เป็นเพราะว่ามีเจ้านี้ปรากฏขึ้นมาทำให้เรามั่นใจได้ว่าการเสียชีวิตของจิรายุนั้นไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ มันเกิดจากถูกคนวางแผน หรือพูดง่ายๆว่าจิรายุถูกคนเอามดมาริโคป้าเป็นการฆาตกรรม ผมเก็ตละนี่ก็หมายความว่าฆาตกรฉวยโอกาสตอนจิรายุหลับแล้วก็ปล่อยมดมาริโคป้าเข้าไป หลังจากนั้นค่อยให้กิ้งก่าหอนเท็กซัสในการเคลียร์สนาม Bingo 其实也不完全是这样，实际上德克萨斯角蜥的存在会让马里科帕须蚁感到兴奋和烦躁，会不断的释放信息素，这反而会让更多的马里科帕须蚁赶到现场。也就是说，德克萨斯角蜥和马里科帕须蚁应该是同时出现在现场，甚至德克萨斯角蜥更早出现在现场。 เห็นไหมครับ ก็เป็นเพราะว่าเรามีเพื่อนชาวจีนคนนี้ ต่อให้เราทุบหัวให้แตกยังไงเนี่ย เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ว่าการตายของจิรายุนั้นเป็นเพราะอะไร และก็เป็นเพราะว่าเรามีเพื่อนชาวจีนคนนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าคดีจิรายุนี้เป็นการฆาตกรรม ถูกไหมใช่ถูกไม่ถูก ถูกต้องเยี่ยม แล้วรออะไรนะฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยม ปรบมือเสียฮะ พี่พี่เชื่อใจเทียนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่อะนายยังคงคิดว่าเขาจะเป็นคนฆ่าคนเหรอ ถ้าเกิดใช่อะทั้งเวลาการเกิดเหตุ ผมว่าคนจีนสองคนเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเทียนฆ่า หลิวฆ่า หรือว่าร่วมมือกันฆ่า แล้วแรงจูงใจอะฆ่าเพราะเงิน หรือฆ่าเพราะชู้สาวอะหรือฆ่าเพราะรังแค้น ผมว่าเรื่องเงินตัดออกไปได้เลย เพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างของหลิวอยู่ในห้องอยู่ครบ หลิวเข้ามาไทย2 ปี แล้วก็ไปอยู่ในบ้านของจิรายุตลอด แล้วตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีปัญหากันเลยแล้วทำไมหลิวเขาจะต้องฆ่าจิรายุส่วนจินเทียนเขาเพิ่งมาถึงเมื่อวานแล้วอยู่มาแค่คืนเดียวเขาจะฆ่าจิรายุงั้นเหรอ เราถึงต้องสอบปากคำเขาไงพี่ นายลืมไปแล้วเหรอว่าหลิวเขาเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไป แล้วจินเทียนเขาเพิ่งจะกระโดดตึกนี่ยังโชคดีนะที่จินหลิงเขาบอกทันฉันถึงมาช่วยเขาได้ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ว่าเขาสองคนพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดหรือเปล่า just in case อะพี่คำพูดติดปากพี่ไม่ใช่ เอางี้นะ นายมีเหตุผลเพียงพอที่จะสงสัยจินเทียนได้ ส่วนฉันก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อใจเขาได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับเพราะว่าเราพูดเรื่องนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรยังไง เราทำคดีมันก็ต้องมีหลักฐาน เอาสิต้องเอาหลักฐานนายก็เอาหลักฐานมาสิ งั้นอย่างแรกผมจะเอาน้ำหอมไปตรวจสอบเผื่อข้างในจะมีวัตถุดิบหรือว่าส่วนผสมอะไรที่ดึงดูดมดได้ ไม่มีปัญหา ห้องของหลิว
เครื่องใช้ส่วนตัวของหลิวทั้งหมดเราจะมีต้องตรวจสอบ ตามขั้นตอน ผมจะสอบปากคำเขา อันนี้ไม่ได้ จินเทียนเขาเพิ่งลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยไว้ ถ้าเกิดว่าบันทึกว่าเขาเคยสอบปากคำเนี่ย มันจะยุ่งยากสำหรับเขามาก นายก็เห็นอยู่ว่าตอนที่จินเทียนเขาเห็นว่าหลิวเนี่ยใช้มดฆ่าคนสีหน้าเขาเป็นยังไง ถูกไหม ครับ มาออกมา เดินไป 怎么了？有件事情，我觉得还是应该告诉你。你说。昨天师兄他和吉拉宇吵过一架。啊？吵得凶吗？但我觉得师兄不会因为吵过一架就去杀人吧？现在重要的不是你怎么觉得，而是警察怎么觉得，并且你有义务把这个情况告诉警察。景天，对不起，我相信你，但是这个情况你必须要让警察掌握。你说，你听到刘小雨明确警告吉拉宇，用几只蚂蚁就能取他的命。但我觉得师兄他并不是有意的。其实，吉拉宇走了之后，师兄还挺后悔的，而且师兄跟我说过，他也不知道为什么自己会变成这样。变成什么样？他没关系，得自己人，啊。其实，在我心里，师兄他一直都是一个很开朗、很阳光、很简单的人。这次我再见到他，虽然还是感觉到他很阳光，但是这件事情你们一定要替我保密，千万不要让他父母知道。我向你保证，啊。ทำได้ครับ 师兄他现在有催吐的情况，他的左手有一条明显的疤痕。催吐？催吐？不是，催吐是什么？催吐就是用手指摁压舌根，促使自己把吃的东西吐出去。如果长期催吐的话，手指和手背会留下与牙齿摩擦造成的疤痕。师兄，你在这边还习惯吗？啊，蛮习惯的。这边相比国内相对悠闲得多。那专业上还顺利吗？还行，适应中。他为什么会这样？他会不会是在减肥啊？是抑郁症的一种表现。而且，他也一直在服用右佐皮克隆。这么严重？难怪我在他的房间看到了很多即时贴。什么意思啊？长期服用右佐比克隆会有健忘的情况。那他以前不这样吗？之前我们在国内的时候接触挺多的，我完全没有感觉到。在我们这个美丽富饶的泰国，反倒是抑郁了，还真的是意难平啊。是啊，但我觉得哈，虽然师兄跟吉拉宇吵过一架，但是如果说师兄他是自杀的话，那我还是可以相信的。但如果说他去杀人，那我觉得我很难以想象，他为什么要杀吉拉宇？他有什么作案动机吗？ ฆ่าคนด้วยอารมณ์ชั่ววูบคนที่เป็นซึมเศร้าก็ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอ傲慢与偏见，抑郁症患者都在跟自己做斗争。如果能够随随便便杀人的话，就不会抑郁了。我不喜欢你们以这样的方式来讨论这件事情。
用马里科帕许以和德克萨斯角蜥这个组合来杀人，这很明显是精心设计的，不可能是什么激情杀人。 ก็ไม่แน่นะครับสาขาที่หลิวศึกษาอยู่เกี่ยวกับมดผมว่าเขาน่าจะใช้มดได้ดีพอๆกับที่เราใช้ปืนใช้มีดการที่เขาฆ่าจิรายุด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจจะทำให้เขาเป็นซึมเศร้าหนักกว่าเดิมพอเป็นซึมเศร้าหนักกว่าเดิมก็เลยจะคิดจะฆ่าตัวตายก็เลยไปฆ่าตัวตายโดยการให้รถชนผมพูดอะไรผิดป่ะครับ 从街道的监控画面来看，刘小雨看到来车的反应确实有些奇怪，有点从赴死的味道。这个可以理解。师兄死了之后，我心里也巴不得有辆车可以撞死我。我懂景天的感受，但是这并不意味着师兄就一定是自杀。毕竟这种自杀的方式和庄大运差不多，他怎么会知道什么时间、什么地点会碰到这么一个不靠谱的司机呢？而且还是在我们面前。除非我明白你的意思，交警方面也委托了我们这一组啊，我们也已经在排查了这个肇事司机的社会关系，他和刘小雨完全没有任何交集。目前交警也确认，这确实是一起普通的交通事故。我没有说师兄是自杀，我刚才说的意思是，我宁愿相信他是自杀，我也无法相信他会因为租房子的事情用蚂蚁去杀害吉拉宇先生。 แต่ว่าการที่หลิวไม่ได้ฆ่าตัวตายไม่ได้แปลว่าหลิวไม่ได้ฆ่าจิรายุนะครับเพราะยังไงมดมาริโคป้าก็เป็นของหลิวคงไม่ใช่คุณใช้มดในการฆ่าคนแล้วนะ如果是我用蚂蚁来杀人的话，那我为什么还要告诉你是用蚂蚁杀的人呢？ คุณต้องพูดอย่างนี้ครับว่าหลิวเป็นคนฆ่า 你不能因为他已经死了，他不能说话了，就这样随便怀疑他吧？ การตั้งคำถามคือหน้าที่ของผมเป็นตำรวจ 我再说一遍，师兄他不会杀人。 สิ่งที่คุณพูดไม่ถูก 你说的也不算， แต่ผมถามคุณได้นะ 那只能说明你是一个无聊并且无能的人。不是你俩能不能都别说了？今天，你说刘小雨她的精神状态有点不太好，她有时候也会催吐自己。 会不会是因为他跟吉拉雨之间有你不了解的冲突？毕竟你也才刚来。我和师兄有聊过一次，他倒是没有和我说，他和吉拉雨之间发生过什么。可能更多的是专业上的压力吧。什么意思？师兄。 他本来是宋教授的研究生，一直在研究昆虫杆状病毒重组的方向。宋教授死了之后，师兄就继续跟随着唐教授研究这个方向。但我这次来了才发现，师兄从灵翅目转移到了墨翅目。等等，什么魔翅目？这词我怎么没有听过？你应该还有印象吧？ 唐教授一直非常想让师兄继续陪他研究灵翅目，但师兄一直都很抗拒。哦，我想起来了，就是上一次我们一起吃饭。Sorry, excuse me. 但我确实不太理解，只不过是改个研究方向，就那么痛苦吗？甚至会自杀？ 我觉得这确实有一点。算了，当我没说。我再跟你说一遍，我从来没有说过师兄会自杀，我一直说的都是师兄他很痛苦。可是，就算他们有心结，之前他们是师兄弟，
现在他们是亲导师和亲学生，就不能开诚布公的聊一聊吗？我昨天晚上去找了唐教授，和他说了师兄的情况，所以唐教授才决定今天中午大家一起吃个午饭，然后下午去宋教授的追思会，这样大家可以静下来好好聊一下。可是， พี่ชายครับ ว่า มีคดีคนหายเพิ่มอีกคดีแล้วครับ เป็นผู้หญิงอายุ 30 กว่า แล้วก็ขาดการติดต่อไปกับผู้แจ้งความประมาณ ตอนนี้เราได้ที่อยู่มาแล้วครับ ติดต่อหน่วยพิสูจน์หลักฐานเลย ผมว่ายังไงเราไปตรวจสอบกันเองกันก่อนไหมครับ เราต้องการความช่วยเหลือแล้วค่อยติดต่อพวกเขา เป็นอะไรเนี่ยบอกให้ไปแจ้งก็ไปแจ้งไง หรือว่ายังไงพี่ลองไปบอกพวกเขาเองไหมครับ นี่ทำอะไรอยู่เนี่ย คดีก่อนๆพวกเราก็ระดมกำลังกันสุดเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้อะไร พวกเขาไม่กล้าพูดอะไรกับพี่หรอก แต่ว่ากับผมนี่ดิ นี่นายกันมาบอกว่า พวกเขารังแกนายกันเหรอ รังแกมันช่างพอว่าพี่แต่ว่านี่ไม่เห็นหัวกันเลย ได้ ตอนนี้มึงไปแจ้งฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเลยนะ แล้วถ้ามันมีใครสักคนไม่ไปเนี่ย แล้วมึงมาบอกกู แล้วเดี๋ยวกูไปจัดการมันเอง ครับ 今天你也跟我去一趟。我เขาไปฐานะอะไรอะ ฐานะนี้ไง เรียนคุณถันจินเทียน จากผลงานของคุณถันจินเทียนที่ได้ไขคดีความของนายชวพลและนายจิรายุ ทางเราได้มีความสนใจในตัวของคุณถันจินเทียนเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าจึงขอได้เสนอให้ทางสำนักงานตำรวจเชิญคุณถันจินเทียนมาเป็นที่ปรึกษาเฉพาะด้านกีตวิทยาให้กับพวกเรา และสามารถเข้าร่วมการทำงานคดีของเราได้ทุกเมื่อ去吧，今天。说好这3个月，24小时都要待在一起。金莲，我在现场找到什么生物信息，第一时间联系你。好，我这就回实验室。走吧。哎，等一下，我想请求你们件事情。师兄的父母今晚会到曼谷，你们能不能暂时先不要盘问他们，包括你们觉得师兄杀人的怀疑？ ทำไมอะหน้าที่พวกเขาไม่ 可以 ใช่ 吗？放心吧。谢谢。走吧。สวัสดีครับ ผมชื่อวินครับ ผมเป็นตำรวจชุมชนที่นี่ คนแก่คนนี้เขาแจ้งความครับ ลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้เช่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ครับ เขาชื่อสุพันธ์ อายุเท่าไหร่ครับ น่าจะอายุประมาณ 31 ปี แล้วล่าสุดที่คุณลุงได้เจอเขาคือเมื่อไหร่ครับ เจอกันครั้งล่าสุดคือตอนที่มาเก็บค่าเช่าเมื่อครึ่งปีก่อน ผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือเขาหรอก ปกติจะติดต่อผ่านโทรศัพท์บ้าน ครั้งล่าสุดที่ผมคุยโทรศัพท์กับเขาก็น่าจะเมื่อ 20 วันที่แล้ว เรื่องท่อแก๊สนะจากนั้นผมก็โทรหาเขา2 ครั้ง ไม่มีคนรับสาย วันนี้ผมมาเก็บค่าเช่า เห็นว่าในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วกลัวว่าจะเกิดเรื่อง ก็เลยมาแจ้งความ แล้วเขาทำอาชีพอะไรครับ เขาเป็นช่างสักเหมือนได้ยินว่าสักลายผีเสื้ออะไรนั่นได้เก่งมาก เดี๋ยวขอรายละเอียดบัตรประชาชนสุพรรณเนี่ยกับคุณลุงเขาหน่อย ได้ครับผม ถูกปะ
เป็นผู้หญิงที่รักความสะอาดสินะ แกคงต้องลำบากหน่อยพิสูจน์หลักฐานกันหน่อยละวัน 什么意思啊？就是说，这里可能有很多痕迹都是被这姑娘自己给擦拭掉的。怎么样？我说了应该来的。嗯， เป็นรูปรอยสักลายผีเสื้อซึ่งก็ตรงตามที่เจ้าของบ้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้ดูทรงแล้วน่าจะถนัดสักลายผีเสื้อมากที่สุด对。不过这些图片上的蝴蝶似乎都有一些错误，也不能说是错误吧，就是与真实的蝴蝶会有一些小出入。 นี่ควรคนเขาเป็นช่างสักเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่นักศึกษาสาขากีตวิทยา倒也是，不过这些图案确实很精致，也很漂亮。 เดี๋ยวไอ้ทีมหน่วยพิสูจน์หลักฐานเอารูปพวกนี้ไปให้หมดนะ แล้วก็ลองดูว่าในบ้านนี้มีพวกสำเนาทะเบียนคนที่มาสักไหมเดี๋ยวจะสอบปากคำพวกเขาหน่อย ครับ พี่ครับ ที่นี่ก็มีรูปรอยสักริบเบิลครับ这照片也太丑了，哎，你看我刺的都比他好看。这个纹的确实是不太好看，但还真的只有这个图案上的样子与真实的昆虫是一样的。 นี่เป็นผีเสื้ออะไรครับ 这不是蝴蝶，这不是蝴蝶，对，这是一种蛾子，叫马岛长喙天蛾。那是马岛长喙天蛾有什么特别的吗？在非洲的马达加斯加岛上，有一种植物叫大喙腥风兰，它长着长达20公分左右的花距，就长这样。这个长长的就是它的花距，它的花粉呢就都藏在这个里边。这种蛾子呢只吸食这种植物的花蜜，为它传播花粉，而这种植物的花粉呢也只能由这种蛾子来传播。这个怎么形容呢？就像我们汉语中有一句俗语，叫做“一把钥匙开一把锁”，这种牢固的关系呢，很适合来形容忠贞不渝的爱情。你还真是个宝藏男孩。这个纹身呢，确实是纹得很丑，但它也确实纹了真实的这种蛾子的样子，没有进行2度创作。 所以我怀疑这个纹身很有可能不是这位女纹身师纹的，很可能是别人纹着玩的。พ่อรูปนี้เจอที่ไหนอ่ะ พี่ครับติดไว้ข้างกระจกครับ เอารูปติดไว้ตรงกระจกแล้วเวลาแต่งหน้าไปด้วยแล้วดูไปด้วย และความหมายของรูปรอยสักนี้ ก็มีความหมายเกี่ยวกับความรักและความซื่อสัตย์มันชักจะสนุกแล้ววะ แต่พี่เอาจริงๆไอ้ตัวหนวดยาวๆเนี่ยผมว่าผมเหมือนเคยเห็นที่ไหน เฮ้ยนายเคยจีบสาวคนไหนแล้วบนตัวเขามีรอยสักนี้ด้วยเหรอสักตรงนี้เนี่ยหรือตรงนี้ ตายพอผมแค่พูดถึงว่าทั้งชีวิตที่ผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ดูมีความรู้แล้วก็ดูมีความรักลึกซึ้งแบบนี้เลย เนาะ ไอ้พี่ไม่รู้สึกจริงๆเหรอไอ้ตัวหนวดยาวๆนี่มันอยู่ที่ไหนมาก่อน มันจะรู้สึกอะไรวะคิดว่ามันอยู่บนตัวศพเหรอฮะรอยสักทั่วไปเขาถ่ายรูปกันแบบนี้แหละมันจะแปลกอะไรวะ พี่ ถ่ายรูปให้จิลินหน่อยแล้วถ่ายรูปให้เขาดูว่า มันเหมือนบนตัวศพนั้นไหมนายนี่ก็เป็นผู้ชายล้ำค่าเหมือนกันนะเว้ย ฮะ รู้ตั้งนานแล้วขอบคุณครับ จริง ขอบคุณครับพี่เชื่อจริงเหรอวะว่าแม่งมีฆาตกรที่ฆ่าคนทุก15 ปี ๆ ก็อาจจะมีนะ
เป็นผู้หญิงเหมือนกันโดนทรมานเหมือนกันโดนเผาทั้งเป็นเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นคนจีนคนนั้นนะพี่ผมว่าคนจีนคนเนี้ยเชื่อใจไม่ได้ พี่อย่าปล่อยไว้นะเว้ย พี่ลองคิดดู ในบ้านไม่มีคน3 คนตายไป2เหลือเขาคนเดียว อีกอย่างจุดเกิดเหตุมีรอยนิ้วมือกับรอยเท้าเขาอยู่ ที่สำคัญนะเขารู้เรื่องแมลงนะเว้ยพี่ คนเขาก็บอกไปแล้วว่าเขารู้เรื่องแมลงแล้วคดีของจิรายุถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขารู้เรื่องแมลงเนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมหึแล้วเขาจะไปฆ่าคนมาแล้วมาช่วยเราไขคดีมันมีฆาตกรแบบนี้ด้วยเหรอวะ มันก็เป็นไปได้นะเว้ย พี่ชาวพลแม่งฆ่าคนเองแม่งยังมาแจ้งความเองเลย แล้วแรงจูงใจอะแรงจูงใจเขาอยู่ที่ไหน แก้แค้นไงหลิวกับจิรายุทะเลาะกัน เทียนกับหลิวอาจจะวู่วามแล้วก็วางแผนฆ่าจิรายุก็ได้ เทียนเป็นคนบอกเองนะเว้ยพี่ ว่าเขา2 คนมีปัญหาทางจิตอะแล้วคนที่เป็นแบบเนี้ยการวู่วามฆ่าคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเว้ย ฉันขอพูดในจุดยืนของฉันนะยังไงฉันก็เชื่อเทียน ในฐานะที่เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน มันไม่ใช่หน้าที่เขาอยู่แล้วที่เขาต้องมาช่วยเราไขคดีอะหรือยังไงเขามาช่วยเราไขคดีหลายครั้ง เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเขาเป็นฆาตกรกันเหรอ ผมว่าจุดยืนพี่มันหลวมไป พี่ เราเพิ่งโดนทำโทษมาจากไอ้คดีชาวพลอะไรนั่นหนูเว้ย พี่โดนหักเงินเดือนทั้งปีเลยนะ ฉันโดนหักเงินเดือนสัก10 ปีก็ไม่เป็นไร แกรู้อยู่แล้วว่าฉันไขคดีฉันไม่เคยเพื่อเงินเดือนอยู่แล้ว ครับ คนมันลูกคนรวยนี่เงินเดือนแค่นี้แม่งไม่ต้องสนใจหรอก แต่ว่าไอชื่อเสียงสุดยอดนักสืบอะไรของพี่อะไม่สนใจแล้วเหรอ ก็เพราะว่าชื่อเสียงของฉันไง ก็เพราะว่าชื่อเสียงของตำรวจไง แกอย่าลืมว่าคดีของชาวพลเขาเป็นคนช่วยเราไว้ ถ้าเขาไม่ได้ช่วยเรา เราไม่ใช่แค่โดนอายัดเงินเดือนนะ วันนี้โดนเด้งไปแล้ว คนเรามันต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณด้วยนะเว้ย แม่งคนละเรื่องกันเว้ย ไขคดีแม่งต้องมีหลักฐาน ที่ผมถามอยู่ทุกวัน ที่ผมสงสัยอยู่ทุกวัน เพราะอะไร แม่งไม่มีหลักฐานเว้ย ฉันจะรอหลักฐานจากนาย โอเคไหม แล้วทำไมนี่มันเป็นงานของฉันวะ มันเป็นงานของแกไม่ใช่เหรอ งานไป 这个是今天在苏潘家发现那张丑丑的纹身的照片，也就是景天说的马岛长会天鹅的纹身。这个是前天发现那具烧焦女士身上纹身的照片。大家请看这里，大家再看这样，这不是线头，也不是花纹，这是一个天鹅的长嘴巴。ดูทรงแล้วจินเทียนนี้ช่วยทำให้คดีนี้มีความคืบหน้าอีกแล้วนะ ข้อมูลชีวสารสนเทศที่เราเก็บไว้จากห้องสุพรรณเหมือนกับข้อมูลชีวสารสนเทศที่เราเก็บไว้จากศพผู้หญิงไหมนะซึ่งนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าศพผู้หญิงไหมคือสุพรรณเพราะว่านี่คือความคืบหน้าครั้งใหญ่มากกว่าไม่ใช่การมานั่งเปรียบเทียบรอยสักเลยนะฉันเข้าใจแล้วนะ ก่อนหน้านี้ที่นายเคยบอกว่านายจีบสาวเก่งยังไงเนี่ยฉันรู้แล้วมันเป็นเรื่องขี้โม้หมดเลย หมายความไง รอยเปรียบเทียบของรอยสักเนี่ยที่เป็นมอสพระจันทร์มาดากัสการ์ที่อยู่บนตัวสุพรรณผลออกมาหรือยัง เอาแล้วครับใช่ไง สุพรรณเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สักเก่งเขามีฝีมือช่ำชอง แล้วการสักผีเสื้อของเขาเนี่ยก็สวยมาก แต่ภาพนี้ฝีมือมันไม่ดีแถมยังน่าเกลียดด้วยใช่ไหม ก็พอประมาณครับทำไม ฉะนั้นสุพรรณเขาเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาม แล้วเขาจะยอมให้รอยสักอันนี้มาสักอยู่บนตัวเขาเหรอ แถมรอยสักอันนี้มันมีความหมายเกี่ยวกับความรักโรแมนติกขนาดนี้มันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าไง มาเร็วบอกเขาสิเฮ้ยอย่ามาทำไก่นะ หมายความว่าสุพรรณมีความรัก ได้ยินหรือยังเขามีความรัก
ผู้ชายกระด้างแบบคุณเนี่ยนะควรที่จะไม่ปรึกษามาริโอเรื่องความรักหน่อย นั่นสิ อ่อนกว่าลูกพี่นายเยอะเลย หรือจะให้ฉันเล่าเรื่องรักๆใคร่ๆของสารวัตรของพวกนาย เพื่อมีใครอยากฟัง ให้นายเรียนรู้หน่อยเอาไหม ไม่ต้อง เรามาเข้าเรื่องหลักกันดีกว่านะครับ โอเค จากที่เราไปสอบปากคำเจ้าของบ้านของสุพรรณมานะครับเขาให้การมาว่าสุพรรณนี้เขาเป็นคนที่เรียบร้อยนะครับเขาไม่เคยติดค่าเช่า และเขาไม่เคยเสพยาเสพติดเขาไม่เคยเจาะหูบนตัวของเขาไม่มีรอยสักด้วย ผู้หญิงที่เรียบร้อยแบบนี้ทำไมเขาถึงยอมสักรอยแบบนี้ ซึ่งรอยสักนี้มีความหมายเกี่ยวกับความรักและความซื่อสัตย์ด้วยนะครับแล้วทำไมเขาถึงยอมให้คนนอกคนหนึ่งสักบนตัวของเขาด้วย ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเป็นแฟนของและสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องจับตัวคนคนนี้ให้ได้ แน่นอนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าของเขาด้วย ตัวคนที่เราต้องการจะตามหาคือฆาตกรนะครับ ไม่ใช่แฟนเก่าเขา ทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนเอารูปนี้ส่งไปที่ทุกสอนอนะครับ ให้ทุกคนช่วยกันค้นหา แล้วคอยเฝ้าติดตามสถานที่ที่คู่รักเขาชอบไปกัน ห้างคาเฟ่ร้านอาหารสวนสนุก หรือรวมถึงโรงแรมด้วย และผมอยากจะให้ทุกคนเอาภาพกล้องวงจรปิดมาให้หมด รอบนี้เราจะเปรียบเทียบกัน ต่อให้เราพลิกทั้งแผ่นดิน เราก็ต้องหาตัวออกมาให้ได้ เข้าใจไหมครับ คิดอะไรอยู่เหรอ我在想刚刚那个女纹身师的案子。 สายอาชีพอย่างเราต้องรู้จักแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องชีวิตส่วนตัวให้ออกละเป็นอะไรเหรอ我想起我曾经有一个朋友，他也总对我说这样的话。แฟนเหรอ不是，算是哥哥吧。不过他已经死了。ขอโทษด้วยนะ 没有，我刚才其实是在想，今天这个案子里，那个马岛长惠天鹅和大惠新风兰，他们的关系多神奇、多美好啊！用来形容坚贞不渝的爱情，简直再合适不过了。自然界真的有太多我们未知的奇妙了。哦，对了，最近我在追一个网文童话故事，是写昆虫之间爱情的，也是非常奇妙。 เขียนแบบนักวิชาการเลยหรือเปล่า你们男生关注的点还真跟我们女生不一样啊。เข้าใจแล้วแฟนเธอก็เคยถามแบบนี้แหละ他说写的非常专业，重点是写的真的很美，说的是两只圣甲虫之间的故事，叫《田野上的圣甲虫》，5星好评，强力推荐。就是已经停更1年多了。 我留言催更了很多次，但是，这是你今天第几杯啊？ กาแฟเหรอ ไม่ได้นับอะ你每天吃住都在这里，天天还喝那么多咖啡，所以应该把生活和工作分开。那个应该是你吧？ก็มีเหตุผล วันนี้เธอไม่ได้ไปงานศพเพื่อนเธอเหรอ จะออกไปตอนนี้เลยก็ได้真的假的？那我可就真走了。ไปเถอะคืนนี้ผมกะจะนอนพักเหมือนกัน这就对嘛，我走啦，拜拜。บาย